นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่มาดูช่องผมครับวันนี้ไม่มีอะไรทำครับให้แมวสวัสดีเฮ้ยเชี่ยตาสีแดงอะแมวตัวนี้ก็ว่าจะเปลี่ยนชื่ออยู่นะฮะเพราะว่าชื่อมันรู้สึกว่าจะธรรมดาเกินไปชื่อว่าไอ้ขาวครับตอนแรกแต่ตอนหลังก็จะเปลี่ยนชื่อมาแล้วครับเพราะมันน่ารักก็เลยจะเปลี่ยนชื่อเนาะถ้าทุกท่านมีอะไรอยากเสนอชื่อมานะครับก็บอกมาได้นะครับอันนี้เป็นแมวตัวผู้นะฮะน่ารักฟุ้งฟิ้งนะอันคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับก็จะแค่ถามชื่อของแมวฮะถ้าทุกท่านมีอะไรสนใจก็บอกได้นะฮะโอเคครับท่านแค่นี้นะครับบาย